ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันในวันนี้มีประโยชน์ลองกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะวันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันค่ะเกี่ยวกับการพูดคุยระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ เจ ทรัมป์กับนายกรัฐมนตรีฟริดริช เมิร์ซของเยอรมนีที่ทำเนียบขาวนะคะจากบันทึกการประชุมเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมานี้เองค่ะครับเราจะมาลองไล่เรียงดูกันนะครับว่าในการหารือครั้งนั้นเนี่ยมีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องเศรษฐกิจหรือว่านโยบายภายในของสหรัฐเองเพื่อเห็นภาพรวมจากข้อมูลที่เราพอจะมีอยู่ครับเริ่มกันที่บรรยากาศก่อนเลยนะคะ เห็นว่าค่อนข้างเป็นกันเองเลยทีเดียว ประธานาธิบดีทรัมป์ก็แสดงความยินดีที่คุณเมิร์สชนะเลือกตั้ง แล้วก็มีของขวัญให้ด้วยเหรอคะ ใช่ครับเป็นของขวัญที่ค่อนข้างมีความหมายเชิงสัญลักษณ์นะครับเป็นสำเนาใบเกิดของคุณปู่ของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งเกิดที่เยอรมนี อ๋อค่ะ เป็นการเน้นย้ำความผูกพันนะคะ ครับแล้วทางคุณเมอร์เซลเองก็พูดถึงเรื่องที่เคยมาทำเนียบขาวครั้งแรกตั้งแต่ปี 1982 นู่นเลย แล้วก็พูดถึงพื้นฐานความร่วมมือที่ดี การที่ผู้นำทั้งสองคนพูดถึงชัยชนะเลือกตั้งของตัวเองเนี่ยก็เหมือนเป็นการย้ำถึงความชอบธรรมที่ได้จากประชาชนในการจะมาสานสัมพันธ์กันต่อนะครับค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงประเด็นที่น่าจะสำคัญมากๆ คือเรื่องสงครามรัสเซียยูเครน อันนี้เขาคุยกันว่ายังไงบ้างคะ ทั้งคู่ก็แสดงความเสียใจนะครับกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น คืออยากให้การสู้รบมันจบลง ประธานาธิบดีทรัมป์ถึงกับพูดถึงตัวเลขทหารที่เสียชีวิตราวๆ 5-6 พันคนต่อสัปดาห์ว่ามันเป็นเรื่องน่าตกใจมาก โห ตัวเลขน่าตกใจจริงๆค่ะ ครับแล้วเขาก็ยังบอกด้วยว่าสงครามนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าตอนนั้นเขาเป็นประธานาธิบดีอยู่ มีการเปรียบเทียบด้วยนะครับ เหมือนกับว่าเด็ก2 คนทะเลาะกัน บางทีก็ต้องปล่อยให้สู้กันไปก่อนแล้วค่อยเข้าไปแยก เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจนะคะ และทางฝั่งเยอรมนีคุณมาเซอร์ว่ายังไงบ้างคะ คุณเมอร์เซนก็เน้นย้ำบทบาทของสหรัฐนะครับว่าสำคัญมากในการคลี่คลายสถานการณ์เปรียบเทียบไปถึงตอนวันดีเดย์เลยว่าการเข้ามาของสหรัฐมันเคยเปลี่ยนเกมได้ในอดีตแล้วก็ยืนยันนะครับว่าเยอรมนีเนี่ยอยู่ข้างยูเครนแล้วก็ชี้ว่ายูเครนโจมตีแต่เป้าหมายทางทหารเท่านั้นไม่เหมือนรัสเซีย ค่ะ แล้วทางทรัมป์เขามีความเห็นเรื่องนี้ยังไงต่อคะ ทางประธานาธิบดีทรัมป์ก็ตอบว่าอำนาจในการตัดสินใจเรื่องคว่ำบาตรต่างๆเนี่ยเป็นของเขา แล้วการที่เขายกเลิกโครงการท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 ไปแล้วก่อนหน้านี้ ก็เป็นการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวต่อรัสเซียไปแล้วเหมือนกัน อ๋อค่ะ เข้าใจค่ะ ทีนี้ขยับมาเรื่องเศรษฐกิจบ้าง เห็นว่ามีการคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยเหรอคะ ครับมีการพูดถึงการหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เรื่องการค้าโดยเฉพาะพวกแร่หายากแล้วก็แม่เหล็กต่างๆ แล้วประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยลดลงมาเหลือแค่ 2% แล้ว ราคาน้ำมันก็ถูกลงเยอะเลยครับ ค่ะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจ เขายังเชื่อมโยงเรื่องการค้าไปถึงการทูตด้วยนะครับ ยกตัวอย่างที่เขาเคยช่วยเจรจาให้อินเดียกับปากีสถานยุติความขัดแย้งได้สำเร็จ แล้วก็เน้นว่าตอนนี้สหรัฐมีน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติมากที่สุดในโลกเลย แล้วก็พร้อมจะค้าขายพลังงานกับเยอรมนีด้วย อืมค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ งั้นเรามาดูเรื่องนโยบายในสหรัฐกันบ้าง มีเรื่องน่าสนใจอะไรบ้างคะ มีการพูดถึงกฎหมายฉบับหนึ่งครับที่เรียกว่า Great Big Beautiful Bill ชื่ออลังการมากค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าเป็นการลดภาษีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับ แต่ว่ากฎหมายฉบับนี้ก็มีประเด็นเหมือนกัน คือทำให้อีลอน มัสก์ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ อ้าวทำไมล่ะคะ เพราะว่ามีการยกเลิกข้อบังคับเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า EV mandate นะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ก็แสดงความผิดหวังในตัวคุณมัสก์นะ บอกว่าจริงๆ คุณมัสก์ก็น่าจะรู้รายละเอียดเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว อ๋อค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจจัง และมีประเด็นอื่นในประเทศอีกไหมคะ มีอีกเรื่องครับที่ประธานาธิบดีทรัมป์มองว่าเป็นเรื่องใหญ่ คือการใช้ออโตเพนหรือว่าลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ในสมัยรัฐบาลก่อนหน้านั้นนะครับ ค่ะ การใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นี่มีประเด็นยังไงเหรอคะ คือเขาเชื่อว่าการตัดสินใจหลาย ๆ อย่างในช่วงนั้น อาจจะไม่ได้มาจากตัวประธานาธิบดีโดยตรง แต่ว่ามาจากกลุ่มคนอื่น ๆ ที่เขาเรียกว่าเป็นพวกซ้ายจัดอะไรทำนองนั้นครับ นอกจากนี้ก็ยังพูดถึงตัวเลขการสมัครเป็นทหารที่เขาบอกว่าตอนนี้พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์เลย โหเหรอคะ เพราะอะไรคะ เขาบอกว่าเป็นเพราะจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่มันกลับคืนสู่ประเทศแล้วอะไรประมาณนั้นครับ ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่อยากถามคือเรื่องการเข้าเมืองกับชายแดน
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทรัมป์ให้ความสำคัญมาตลอดใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ เขาพูดถึงคำสั่งห้ามเดินทางฉบับใหม่ที่ออกมาเพื่อป้องกันคนที่เขาเรียกว่าคนไม่ดีไม่ให้เข้าประเทศ แต่ก็มีข้อยกเว้นให้บางประเทศอย่างเช่นอียิปต์เพราะมองว่าควบคุมสถานการณ์ในประเทศได้ดี แล้วนักเรียนต่างชาติล่ะคะ ยังต้อนรับอยู่ไหม ยังต้อนรับอยู่ครับ แต่ว่าจะต้องมีการตรวจสอบรายชื่อที่ส่งมาจากทางมหาวิทยาลัยก่อน ค่ะ แล้วเรื่องความปลอดภัยชายแดนล่ะคะ เขาเน้นย้ำเลยครับว่าตอนนี้ชายแดนสหรัฐปลอดภัยที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว สามารถจัดการจับการเข้าเมืองผิดกฎหมายได้ดีขึ้นมาก ต่างจากช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าโอ้โหมีคนไม่ดีพวกอาชญากรพวกค้ายาเข้ามาเยอะแยะไปหมด ค่ะ ก็จะเห็นว่าการคุยกันครั้งนี้มีหลายประเด็นมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องระดับโลก ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไปจนถึงเรื่องนโยบายภายในของสหรัฐเองที่ก็กระทบไปทั่วเหมือนกัน ครับก็น่าสนใจทีเดียวครับว่าท่าทีต่างๆ หรือแนวนโยบายที่สะท้อนออกมาจากการพูดคุยครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับยุโรปหรือว่านโยบายต่างประเทศโดยรวมต่อไปยังไงบ้าง อันนี้คงต้องติดตามกันยาวๆครับใช่เลยค่ะ ต้องติดตามกันต่อไป ขอบคุณมากนะคะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ค่ะ ถ้ามีข้อมูลไหนน่าสนใจเพิ่มเติมอีก เราจะรีบนำมาเล่าสู่กันฟังในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ